อย่างที่บอกไว้นะคะว่ามิ้งจะมาทำน้ำสตูของที่บ้านให้ดูก็คือเป็นน้ำซุปไว้สำหรับน้องหมาก็คือแล้วแต่นะคะว่าที่บ้านทานอะไรอย่างที่บ้านมิ้งนี่ก็จะเป็นเนื้อไก่ก็เป็นเนื้อไก่ก็จะมีเนื้อไก่นะคะแล้วก็ผักก็แล้วแต่หาได้ค่ะวันนี้ใช้เป็นอะไรถั่วแล้วก็มีมันฝรั่งมันฝรั่งด้วยก็คือใส่ทั้งหัวเลยนะคะก็ตรงนี้นี่ก็เพิ่งต้มเสร็จก็ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นน้ำสต๊อกให้ดูนะคะว่าใช้วิธีการยังไงบ้างเนาะรอก่อนละกันรอให้มันเย็นก่อนที่บอกกันไว้นะคะว่าจะทำน้ำสตูเนาะก็เมื่อกี้เราก็ให้ดูไปแล้วว่าเราเอาอะไรไปต้มบ้างก็จะมีมันฝรั่งแล้วก็มีถั่วแล้วก็มีถั่วลันเตานี่ชื่อออกแล้วเขาเรียกว่าถั่วลันเตามีถั่วลันเตาแล้วมีเนื้อไก่แล้วแต่ว่าใครจะใส่ไข่ก็ได้แต่ว่าคือไข่ที่บ้านก็ไม่ได้ใส่ถ้ามีบางครั้งก็ใส่บางทีก็ไม่ใส่ก็แล้วแต่อารมณ์ด้วยเนาะตัวนี้นะสตูทำไว้ทำไมทำไว้เผื่อเราผสมกับอาหารเช่นเป็นอาหารเม็ดนะคะหรือว่าเป็นบาฟก็ได้แล้วแต่เราจะใส่อาหารเสริมไปทีเดียวในน้ำสตูเลยก็ได้หรือว่าจะใส่แยกก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใส่แยกมากกว่าเพราะว่าน้ำสตูเราจะเก็บไว้เป็นน้ำสต๊อกแช่ในตู้เย็นได้เวลาจะกินทีนึงก็คือเอามาเวฟให้มันร้อนแล้วก็ค่อยราดลงไปในน้ำเนาะมันก็จะคล้ายๆน้ำกีวีสเต็กแต่ว่าเราก็ดัดแปลงเอาชอบอะไรหาอะไรได้ก็เป็นอย่างนั้นที่ต้องมีเลยก็เครื่องปั่นนะคะแล้วก็นี่ก็แบ่งมาสำหรับ1 จานเนาะก็จะมีในนี้ก็จะมีอย่างที่บอกก็คือมันฝรั่งแล้วก็ถั่วลันเตาที่จริงมันไม่ต้องต้มให้เหี่ยวขนาดนี้แต่พอดีต้มรวมกันไปมันก็เลยเหี่ยวจริงๆแค่ต้มให้มันยังเหลือเขียวๆก็พอแล้วมันจะยังได้คุณค่าทางสารอาหารอยู่ก็คือวิธีการก็คือเอาไปปั่นรวมกันทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าปั่นจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็พอเราทุกอย่างมันแล้วเราก็มาปั่นรวมกันให้มันเหมือนกับเป็นอาหารเหลวอะค่ะหลังจากนั้นก็คือใส่เนื้อไก่ลงไปเวลาเราต้มน้ำซุปอะมิ้นจะให้ดูเนาะมันจะมีตัวเนี้ยเหลืออยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวทำให้มันแบบให้มันปั่นไปได้อะไม่ได้ทิ้งแต่คือมิ้นจะไม่ใส่พวกหนังไก่นะเพราะว่าหนังไก่จะมีไขมันที่สูงนะคะแล้วก็ทำให้อ้วนน้องหมาที่บ้านก็ไม่ได้ทานหนังไก่บาฟก็เอาหนังออกอยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวก็จะปั่นเป็นตัวเนื้อไก่ตัวเนื้อไก่ตัวเนื้อไก่นะคะก็ใช้ปกติก็คือจะปั่นลงไปเลยหลายๆองค์แต่ว่าทีนี้ก็คือจะทำให้ดูก่อนไม่อยากให้เสียเวลานะคะคือจะใช้ปั่นลงไปวิธีนี้คือสามารถที่จะเอาไปผสมกับน้องหมาที่แบบทานอาหารยากอะค่ะกินยากก็สามารถใช้วิธีนี้ได้คือทำเป็นน้ำสต๊อกไว้ก่อนรู้ว่าเขาชอบอะไรอาจจะใส่ตับสักนิดนึงไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่อะไรเดียวเนื้อวัวถ้าที่บ้านทานเนาะก็ใส่เป็นน้ำสตูเนื้อวัวอะไรอย่างงี้ก็ได้ใส่ผักขมใส่แครอทใส่กล้วยใส่มะเขือเทศใส่ฟักทองอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยกินดีนะเดี๋ยวใจนี้นะน่ากินนะตอนนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปผสมให้น้องหมากินดูเนาะว่าถ้าเขาได้กินน้ำสตูแล้วเขาจะกินหรือเปล่าเนาะแล้วก็มาลองผสมน้ำสตูกันเนาะก็เป็นอาหารเม็ดเหมือนกันนะคะสำหรับบ้านไหนที่ใช้เป็นบาฟก็สามารถทำได้แต่ว่าของมิ้งสัปดาห์นี้ยังเป็นอาหารเม็ดอยู่ก็จะเริ่มบาฟพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะคะก็ใส่ผงชีสไปคืออันนี้คืออาจจะใส่ไม่ครบที่ขายนะคะก็คือมันเวียนกันนะคะพอดีวันนี้เป็นตัว
ผงชีสแล้วก็แฟตนะคะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ krill oil นะคะอย่างที่บอกก็แค่1 ปั๊มพอแล้ว1 ปั๊มพอแล้วนะคะในอาหารที่เมื่อกี้เราทำน้ำสตูกันเนาะก็จะมีลักษณะนี้โอเคส่วนผักที่เลือกใส่เนี่ยก็คืออะไรก็ได้ที่เราหาได้นะคะก็ใส่ลงไป1 ช้อนถ้าใช้ไข่ก็ได้แต่ว่าเราไม่ได้ใช้1 ช้อนก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปให้หมากินกันนะคะกินไหมนะคะน้ำสต๊อกที่เราทำเอาไว้ให้นะคะนี่คือที่ผสมกับอาหารเสริมเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะคะก็เป็นวิธีการผสมอาหารเสริมง่ายๆแล้วก็เปลี่ยนเมนูเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการได้รับสารอาหารแต่ละชนิดมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราดีไซน์ค่ะว่าเราจะใส่อะไรลงไปผักอะไรเงี้ยผลไม้ใส่ลงไปได้แก้วมังกรอะไรเงี้ยค่ะให้อาหารหมาไปแล้วมาดูว่าหมดไหมนะคะโดยอย่าแย่งน้องนะเลี่ยมนะคะทั้ง2 จานเลยนะคะไม่เหลือเลย